ประดับประดาด้วยหมอกม่านของหมู่เมฆาที่คล้อยเคลื่อนเหนือแผ่นดินอันได้บอกกล่าวขานเรื่องราวนานาบัดนี้ทุกดวงตาดวงใจจะได้สดับเรื่องราวที่จักถ่ายทอดสำทับให้กระชับตามกำหนดเวลาด้วยเหตุการณ์ความเป็นมาในประวัติศาสตร์ประกาศพระบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลแห่งองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงสืบสิริสวัสดิ์แก่พื้นแผ่นดินนี้และบัดนี้เราผู้ดำเนินการและผู้แสดงทุกทั่วหน้าขอน้อมนมัสอันศรัทธาอาราธนาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยไว้เป็นมงคลคุ้มกายโปรดช่วยขจัดพยันตรายทุกสารทิศพร้อมพระบารมีแห่งองค์พระบุรพกษัตริย์ราชเจ้าอันไพศาลคุ้มเกล้าเกษีให้ประสานสืบสำเร็จสำฤทธิ์ขอเทพสถิตอันพิทักษ์ขุนเขาลำเนาไพรได้เป็นสักขีขานไขศิลปะการแสดงให้ปรากฏเกียรติยศทุกล่าแหล่งตราบนิรันดร์โยโหร้องกองทหารเดือดสิ้นดินฟ้าทาทะยานตำนานแห่งราชชาติไทยปีพุทธศักราช 2106 พระเจ้าขุนสาวดีบุเรงนองนำทัพยกมาตีกรุงศรีอยุธยาและเมืองพระพิษณุโลกสองแควพระมหาธรรมราชาเจ้าเมืองพิษณุโลกได้ทรงต่อสู้เป็นสามารถพระมหาธรรมราชาจึงยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าบุเรงนองเองว่าหากคืนสู้รบต่อไปด้วยกำลังที่น้อยกว่าอาจทำให้เมืองพิษณุโลกถูกทำลายลงเหมือนกับหัวเมืองเหนืออื่นๆและเจ้าเมืองอื่นๆถือน้ำกระทำสัตว์ให้อยู่ใต้บังคับของพม่าทำให้พิษณุโลกต้องแปรสภาพเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดี และไม่ขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาแล้วให้พระธรรม
ความเป็นชาติหนึ่งเดียวในสยามพระองค์ดำล้ำเลอค่าสง่างามมีเกรงขามต้องติดตามผู้เรงน้อง ถึงพงศางมหาราชจึงชุบเลี้ยงให้คู่เคียงมังคยอชวาดุจพี่น้องแล้วรวมฝึกรวมเรียน ตามคันลองกับประเทศขันช่องพระอาจารย์ แม้ปัญหาเพียงพันก็ตามทีให้ถ้าเช่นนั้นแล้ว
ต่อไป เจ้าจงลุกขึ้นมาสู้กับข้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อชนเอาสนุกเลี้ยงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นหากจะตีพนันกันเอาบ้านเอาเมืองฉันก็ไม่เคยกลัวตั้งแต่วันนั้นมังคโยธิราจึงภูมิใจมากมายขอสมเด็จพระนเรศวรสืบมาจนเวลาล่วงเลยไปหลายปีสมเด็จพระนเรศวรจึงได้เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาหลังจากพระเจ้าบุเรงนองตีกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพุทธศักราช 2112 และได้สถาปนาสมเด็จพระมหาธรรมราชาของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์กรุงหงสาวดีได้มีหมายให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาไปช่วยตีเมืองเวียงจันทร์ในครั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรได้ร่วมเสด็จไปในกองทัพพระราชบิดาถึงครั้งแรกมาจะกล่าวเล่าความตามประวัติศาสตร์พระนเรศวรมหาราชผู้เกลียงไกลท้าเสด็จนครเมืองอันด้วยอันใด แล้วจะรึกไว้ในประวัติศาสตร์แห่งชาติย้อนไปปี 2112 ผู้เล่นนองยกกองทัพยึดเมืองไทยกรุงศรีอยุธยาพ่ายแพ้ภัยเสียกรุงให้พงษาธรรมาครองเจ้าพงษาจึงมีหมายเกณฑ์รับสั่งให้พลทัพอโยธยาต้องเตรียมกองยกทัพรวมกับพม่าบุเรงนองยึดปกครองเวียงจันทร์ไม่ทันใดสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระนเรศวรมหาราชจึงทันไลเดินทางมุ่งหน้าสู่แดนไกลเมืองหน้าด่านทางใต้ของเวียงจันทร์ทั้งเดินทางมาถึงน้องน้ำใหญ่ดอกบัวหลวงและวิไลงดงามพลันน้องบัวลุ่มคู่ดุจดังสวรรค์นครเมืองครั้งกาบแก้วบัวบานจึงรับสั่งให้ตั้งพักแรมที่นี่ถูกต้องสมบูรณ์ดีที่ของมันน้องน้ำใสให้ใช้ดื่
วรรคตพระเจ้านันทบุรีได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเจ้าบุเรงนองพระนเรศวรได้ถูกทำไปร่วมงานศพและถวายเครื่องราชบรรณาการแต่หงสาวดีตามราชประเพณีในครานั้นเมืองคำไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้านันทบุรีจึงสั่งให้จัดกองทัพขึ้น3,000 กอง พระมหาอุปราชร่วมเป็นข่าวการศึกจับคึกคักจับไปตีเมืองคำให้รู้จักให้รู้จักพงศามหาการทัพที่ทรงสังกัดจะต่อกูเป็นผู้อยู่เดี๋ยวก็รู้กูจะพลาดเพราะไว้วอดหมดไปไม่เข้ามาชีพไปก่อนเพื่อทหารจากต่อกูทัพที่ตามพระนเรศจากกรุงศรีมาครั้งนี้ตีแรงด้วยใจสู้ร่วมกับทัพพงศาและก็อูมุ่งหน้าสู่เมืองคำหวังดีชัยครบสารพัดยิ่งใหญ่เป็นไงนักอาวุธดักพกแรงไม่หวั่นไหวสมรภูมิเมืองคำต้องเป็นไฟแล้วพาใครไปสู่ที่เมืองคำ ครั้งที่จึงรบด้วยใจกล้าพระมหาอุปราชล้วนกล้าครั้งสักพัดจึงสู้สุดกำลังแพ้เมื่อการทุกครั้งที่บุกไปถึงจะพระนเรศนำทัพจึงจับเจ้าเมืองคำเอาไว้รับชนะทัพก่อนใครมีใจหนึ่งในสมรภูมิ นเรศวรผู้นี้ช่างกล้าเป็นนักขืนปล่อยมันเอาไว้จะเป็นภัยต่อหงสาทหารจงไปแจ้งแก่พระยาเกียรติพระยาราชให้ดักฆ่าพระนเรศวรที่เมืองแคร่งอย่าให้รอดชีวิตกลับไปได้ แต่ด้วยพระบารมีทำให้ทรงทราบแผนร้ายดังกล่าวสมเด็จพระนเรศวรใช้โอกาสในครั้งนี้เทครัวชาวสยามในหงสาวดีกลับสู่กรุงศรีอยุธยาระหว่างเดินทางทัพหงสาวดีตามไปทันที่แม่น้ำสตูลสมเด็จพระนเรศวรจึงทรงพระแสงปืนต้นถูกสุรกำมานายทัพหงสาเสียชีวิตอยู่บนคอช้างการประกาศอิสรภาพของชาวสยามจึงเกิดขึ้นที่เมืองแคร่งด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้อยู่ในครองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณีเสียสามัคคีรสธรรมประพฤติพานทุจริตคิดจะทำอันตรายแก่เราตั้งแต่บัดนี้ไปกรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดีมิได้เป็นมิตรร่วมสวรรค์ปฏิพีเดียวกันหยุดดังแต่ก่อนสืบไปกองทัพกรุงศรีอยุธยามีแตกพ่ายไปทุก
อกจากป่าโมกไปสุพรรณบุรีตั้งค่ายหลวงที่บริเวณหนองสาหร่ายรับสั่งให้รวบรวมเครื่องสัตราวุธและยุทธภัณฑ์พร้อมกับฝึกไร่พลให้พร้อมที่จะปฏิบัติการ พวก
ในระหว่างการรบจึงวิ่งไล่ตามพม่าลงเข้าไปในแดนพม่า จึงใส่ช้างเข้าไปใกล้แล้วตรัสถามด้วยคุ้นเคยมาก่อนแต่วัยเยาว์ว่าพระเจ้าพี่จะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้เล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิดภายหน้าไปไม่มีพระเจ้าแผ่นดินที่จะได้ยุทธหัตถีแล้วไอ้เฉลยเอาเตรียมตัวตายซะเถิดกรุงศรีอยุธยาไม่มีวันชนะเหนือกรุงของสาวัตถีกล้ายกทัพมากล้ำกลายกรุงศรีอยุธยาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานณเวียงจันทร์ปีพุทธศักราช 2023 พระวอพระตาขุนศึกแห่งนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานปรากฏเป็นตำนานณที่แห่งนี้
สิริบุญสารแห่งวีรันส่งกองทัพพม่ามารบรันต้องพรซึ่งพันกาบแก้วจึงแพ้ไปพระตาสิ้นชีวาสนามรบต้องสยบต่อข้าศึกด้วยพระชัยสั่งเสียลูกหลานก่อนสิ้นใจเจ้าจงจำเอาไว้ให้คนมี ไม่ลำเดียวล้อมหัวโบกไว้ใครโบกพร้อมแปลงบ้านเมืองไผเป็นขุนกล้าครองเมืองจังหุงคันแม่นขุนยานครองมานดอนเมืองอย่าเห็นแก่เงินแสนไทยให้เห็นแก่ไพรแสนเมือง ได้ขึ้นเมื่อแลงอย่าลืมแพ้กองไม่ไทยได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมข้าผู้พลอยได้กินผ้าค่ำอย่าลืมกับเวียนหางได้ขึ้นขี่สร้างกังหงเป็นพญาอย่าลืมประชาผู้ขี่ควายเก่าดี พระองค์จึงได้อพยพผู้คนไปอยู่บ้านดอนมดแดงในปีพุทธศักราช 2321 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้โปรดเกล้าให้พระยาจักรียกกองทัพมาช่วยพระองค์ขับไล่กองทัพของพระเจ้าสิริบุญสารออกไปจากแผ่นดิน แล้วยกกองทัพติดตามเข้าตีเมืองเวียงจันทร์ได้ในที่สุดนครเขื่อนขันกาบแก้มบัวจึงได้ขึ้นต่อขุนทนบุรีนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือชาวจังหวัดหนองบัวลำพูพวกเราทุกคนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งบูรพกษัตริย์ไทยในทุกพระองค์ที่มีต่อชาวหนองบัวลำพู เราจะมาพร้อมกันด้วยจุดมุ่งมั่นเดินตลอดไป เราจะมารวมใจร่วมกันเทิดไทยร่วมกันกษัตริย์ไทย เราจะมาพร้อมกันร่วมยึดมั่นองค์กษัตริย์ไทย เราจะมารวมใจร่วมกันเทิดไทยร่วมกันกษัตริย์ไทย เราจะมาพร้อมกันด้วยจุดมุ่งมั่นเดินตลอดไป เราจะมารวมใจร่วมกันเทิดไทยร่วมกันกษัตริย์ไทย เราจะมารวมกันร่วมยึดมั่นองค์กษัตริย์ไทย เราจะมารวมใจร่วมกันเทิดไทยร่วมกันกษัตริย์ไทย เราจะมาพร้อมกันด้วยจุดมุ่งมั่นเดินตลอดไป เราจะมารวมใจร่วมกันเทิดไทยร่วมกันกษัตริย์ไทย เราจะมาพร้อมกัน
ธันวาคมปีพุทธศักราช 2536 เป็นต้นมาเนื่องในวโรกาสครบรอบ 25 ปี การสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพู และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกถึงวีรกษัตริย์พระบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่มีต่อชาวจังหวัดหนองบัวลำพู ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูขอเฉลิมฉลองด้วยมหกำกรองชุดเทรีก้มลาเทพเทวาแท้สองถวายไทยปกป้องเกียรติล้ำแดนสยาม
ทีมงานนะครับเพชรจรัสแสงนะครับแล้วก็นะครับนักเรียนจากโรงเรียนเมืองใหม่วิทยาบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นการแสดงนะครับจากหาชมได้ยากหาดูได้ยากเลยครับหลายร้อยเลยฮะนะครับชีวิตตรงนี้บรรดาพี่น้องครับจะให้ความสุขความสำคัญลูกหลานของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับขอบคุณไปถึงวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งนะครับอันดับต่อไปต้องขอเรียนเชิญสำหรับท่านนะครับถ่ายรูปนะครับคู่กับนักแสดงทั้งหมดเลยนะฮะเรียนเชิญท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ท่านรองนะฮะท่านในอำเภอทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในงานตรงนี้ครับเข้ามาร่วมกันนะครับถ่ายภาพนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับข้างล่างข้างบนดีกว่าเนาะท่านเนาะนะครับเนื่องจากว่านะฮะตอนนี้นะครับการแสดงของนักแสดงของเรานะครับไม่มีอีกแล้ววันต่อไปนะครับวัน